อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคปลายหน้า878เรื่องตัวอย่างการเห็นธรรมโดยนัยยะอริยสัจสี่เป็นเหตุให้พ้นทุกข์ท่านผู้มีอายุก็ปริยายแม้อย่างอื่นยังมีอยู่หรือที่จะทำให้อริยสาวกเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิทิฏฐิของท่านดำเนินไปตรงท่านประกอบแล้วด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในธรรมมาสู่พระสัทธรรมนี้มีอยู่ท่านผู้มีอายุทั้งหลายคือในการใดแลอริยสาวกมารู้ชัดซึ่งอาหารซึ่งเหตุเป็นแดนเกิดแห่งอาหารซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอาหารซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอาหารท่านผู้มีอายุทั้งหลายด้วยเหตุแม้มีประมาณเท่านี้อริยสาวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิทิฏฐิของเขาดำเนินไปตรงเขาประกอบแล้วด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในธรรมมาสู่พระสัทธรรมนี้ท่านผู้มีอายุทั้งหลายอาหารเป็นอย่างไรเล่าเหตุเป็นแดนเกิดแห่งอาหารเป็นอย่างไรเล่าความดับไม่เหลือแห่งอาหารเป็นอย่างไรเล่าข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอาหารเป็นอย่างไรเล่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายอาหารสี่อย่างเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของผู้สัตว์ทั้งหลายหรือว่าเพื่ออนุเคราะห์แก่สัมภเวสีทั้งหลายอาหารสี่อย่างอย่างไรเล่าสี่อย่างคือกัปพลิกาลาหารที่หยาบบ้างละเอียดบ้างภัสสาหารเป็นที่สองมโนสัญเจตนาหารเป็นที่สามวิญญาณอาหารเป็นที่สี่ความก่อขึ้นพร้อมแห่งอาหารย่อมมีเพราะความก่อขึ้นแห่งตัณหาความดับไม่เหลือแห่งอาหารย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งตัณหามรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนี้นั่นเองเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอาหารได้แก่สิ่งเหล่านี้คือความเห็นชอบความดำริชอบการพูดจาชอบการทำงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบท่านผู้มีอายุทั้งหลายเมื่อใดแลอริยสาวกมารู้ชัดซึ่งอาหารอย่างนี้รู้ชัดซึ่งเหตุเป็นแดนเกิดแห่งอาหารอย่างนี้รู้ชัดซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอาหารอย่างนี้รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอาหารอย่างนี้อริยสาวกนั้นละราคานุสัยบรรเทาปฏิฆานุสัยถอนอนุสัยแห่งทิฏฐิและมานะว่าเรามีเราเป็นได้โดยประการทั้งปวงละอวิชชาแล้วทำวิชชาให้เกิดขึ้นเธอกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ในทิฏฐธรรมนี้นั้นเทียวท่านผู้มีอายุทั้งหลายด้วยเหตุแม้เพียงเท่านี้แลอริยสาวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิทิฏฐิของเขาดำเนินไปตรงเขาประกอบแล้วด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในธรรมมาสู่พระสัทธรรมนี้เอวังอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในเรื่องอาหารอย่างเดียวแต่จริงๆท่านก็อธิบายไปในสายปฏิจจสมุปบาทด้วยว่าเช่นว่าถ้าเราหยิบเวทนามาดูคือสุขทุกข์อุเบกขาหรือเราหยิบตัณหามาดูหรือหยิบอุปทานมาพิจารณาดูให้เห็นโดยนัยยะอริยสัจสี่ก็คือรู้จักมันรู้จักเหตุเกิดของมันรู้จักความดับมันรู้จักวิธีดับเช่นเราหยิบเรื่องเวทนามาดูสักเรื่องหนึ่ง
ให้เรารู้จักว่าขณะที่มีสุขเกิดขึ้นเป็นอย่างไรทุกข์เกิดขึ้นเป็นอย่างไรอุเบกขาเกิดขึ้นเป็นอย่างไรถ้าเราหยิบในเรื่องของความสุขขึ้นมาเรื่องหนึ่งรู้จักว่าขณะนี้จิตของเรามีความสุขแล้วดูซิว่าก่อนที่ความสุขเกิดมีอะไรเกิดขึ้นก่อนเช่นว่าเราอาจจะมีไปเห็นสิ่งที่น่าพอใจเราเลยเกิดความสุขขึ้นมาหรือได้ยินเสียงที่น่าพอใจเราจึงเกิดความสุขขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเราได้รับรู้ทางใจของเราขึ้นมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเราพอใจในเรื่องนั้นจึงเกิดความสุขขึ้นมาเราจะเห็นซึ่งเหตุเกิดของความสุขว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีนี่เรียกว่าเราพิจารณาสาวหาเหตุการเกิดโดยหลักปฏิจจสมุปบาทโดยที่เราพยายามกำหนดให้ทันในขณะที่อาการของจิตก่อนที่ความสุขจะเกิดขึ้นตรงนี้ก็ต้องอาศัยการฝึกสติเพื่อให้เห็นเหตุเกิดของมันจากนั้นเมื่อความสุขเกิดขึ้นในใจของเรามันดับไปเมื่อไหร่ก็ให้เรามีความรู้ทันส่วนใหญ่ก็ความสุขเกิดขึ้นมาดับไปเมื่อไหร่ไม่ค่อยมีใครสังเกตแต่ถ้าใครมาเฝ้าสังเกตว่าความสุขที่เกิดขึ้นมันตั้งอยู่และมีการดับไปให้เห็นชัดเจนภายในใจก็เรียกว่าเราเห็นการเกิดการดับเห็นสมุทัยคือการเกิดเห็นนิโรธคือการดับของความสุขรู้จักตัวความสุขรู้จักเหตุเกิดรู้จักความดับขณะที่เรากำลังเฝ้าสังเกตธรรมชาตินี้ก็ชื่อว่าเรากำลังเจริญซึ่งมรรคมีองค์8ทำให้เกิดความเข้าใจในธรรมชาติคือตัวความสุขว่าตัวความสุขนั้นไม่เที่ยงมีการแปรเปลี่ยนและมีการดับไปในที่สุดเกิดปัญญาขึ้นอีกว่าถ้าอย่างนั้นตัวความสุขก็ไม่ใช่ตัวเราของเราเพราะความสุขนี้เป็นธรรมชาติที่เกิดดับโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้เกิดมาแต่เกิดเพราะเหตุปัจจัยเพราะเราไปมีผัสสะกระทบสิ่งนั้นสิ่งนี้บ้างปัญญาตรงนี้จะเกิดความรู้ความเห็นขึ้นมาว่าตัวความสุขเหมือนกับว่าไม่ใช่ชีวิตเป็นธรรมชาติอันหนึ่งเท่านั้นแล้วใครเป็นคนที่เข้าไปรู้ความสุขที่สุดเราจะรู้ว่าผู้ที่เข้าไปรู้ความสุขก็คือตัวจิตของเราหรือตัวผู้รู้ในลักษณะเดียวกันถ้าเราดูตัวตัณหาดูตัวอุปาทานในลักษณะอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะเห็นตัณหาเห็นอุปาทานเป็นเพียงธรรมชาติอันหนึ่งแล้วใครที่เข้าไปรู้ตัณหาใครที่เข้าไปรู้อุปาทานก็จะเดินเข้ามาถึงตัวจิตทั้งหมดเช่นเดียวกันพระเจ้าจึงว่าเราดูธรรมใดก็ตามที่สุดแล้วจะเข้ามาถึงจิตผู้รู้ทั้งหมดอันนี้จึงเป็นเหตุผลว่าไม่ว่าเราจะดูธรรมชาติใดก็ตามถ้าให้เห็นโดยนัยยะอริยสัจสี่เราก็จะเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้เพราะเมื่อเราเห็นตัวจิตเห็นอารมณ์ที่จิตไปเกาะเห็นกระบวนการทำงานของจิตก็เรียกว่าเรารู้ธรรมชาติทั้งหลายตามความเป็นจริงเห็นว่าธรรมชาติทั้งหลายเกิดขึ้นอย่างไรทำงานอย่างไรและอยู่ในความควบคุมของเราหรือไม่ดูไปเรื่อยๆก็จะเห็นว่าธรรมชาติเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในความควบคุมของเราปัญญาที่จะเกิดขึ้นก็คือมันกับเราเป็นคนละตัวกันเราไม่ใช่มันไม่ใช่เราสุขไม่ใช่เราทุกข์ไม่ใช่เราตัวตัณหาตัวอุปาทานตัวธรรมชาติเหล่านี้ที่เราเฝ้าสังเกตอยู่ไม่ใช่ตัวเราของเราก็จะเกิดการแยกตัวกันระหว่างผู้ที่ดูธรรมชาติที่เกิดดับตัวธรรมชาติที่เกิดดับก็เป็นธรรมชาติที่เกิดดับไปตัวผู้ที่เฝ้าสังเกตสิ่งเหล่านี้ท่านบอกเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายถ้าเราสามารถทำให้คงอยู่อย่างถาวรได้ตลอดเวลาก็เรียกว่าเราสามารถถูกต้องหรือสัมผัสสภาวะที่ไม่เกิดไม่ตายได้ตรงนี้ก็อาศัยการฝึกสติของเราทำไปเรื่อยๆทุกวันทุกครั้งมันสร้างความระลึกได้ขึ้นมาในที่สุดก็จะสามารถเข้าถึงธรรมชาติตรงนี้ได้